สัญญาณเตือนอาการซึมเศร้าในผู้ป่วยกรดไหลย้อนนะครับอย่างแรกรู้สึกท้อหมดกำลังใจง่ายเช่นรู้สึกเบื่อเหนื่อยใจตลอดเวลาหรือชอบคิดว่าตัวเองป่วยไม่หายสักทีครับอย่างที่สองมีการนอนหลับที่แย่ลงมากด้วยครับเช่นนอนหลับยากตื่นกลางดึกบ่อยและชอบคิดวนเรื่องอาการแน่นอกแสบคออยู่บ่อยๆด้วยอย่างที่สามวิตกกังวลกับอาการร่างกายตลอดเวลาเช่นคอยเช็คอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สุดกลัวว่าจะเกิดโรคร้ายแรงอย่างที่สี่สมาธิลดลงคิดอะไรไม่ค่อยออกเช่นมีอาการเหม่อคิดช้าทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันยากขึ้นด้วยครับแล้วตอนนี้พี่เอกมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวบิ๊กมาตอบนะครับ